อ
เด็กเลยจ้ะช่วงนี้ทำงานไม่มีสตินี่ไอ้อ้วนพวกข้าวผัดพวกแบบนี้อ่ะป้าเวลาหนูทานมันจะเทเวลาหนูไม่ทานหนูก็ไม่ได้ทำไม่เป็นไรช่วยกันเขาไม่ได้ว่าเธอไม่ได้ว่าป้าว่าหรอกให้มันหัด ไม่ได้ว่าป้าว่าหรอก ให้มันหัดเทมากมันต้องเทให้ได้เธอต้องดูแลเมื่อไหร่ต้องทำอายุให้เด็กยังไงอายุให้มันไปไม่ได้เปรียบเป็นควายทำงานพลาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราออกมาหน่อยเฟ้เราจะไปจูบกันเลยเอาเลยบ้านเมืองมันเป็นไงวะอะไรออนดูเขาแป้งดีค่ะขอซื้อผักตรงนี้
ได้จ่ายตังค์ น้ำอันค่ะ แล้วมีอะไรอีก น้ำ800 มีน้